จะได้ยินเป้าหมายในชีวิตของคนรอบตัวเปลี่ยนจากการทำงานหนักให้มีเงินมากๆกลายเป็นขอให้ได้มีเวลาท่องเที่ยวมากๆและได้ใช้ชีวิตที่อิสระในบางเวลาเป้าหมายของคนที่เปลี่ยนไปในเจนที่ผลัดเปลี่ยนเริ่มถูกพัฒนาให้เห็นคุณค่าของเวลาเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างเวลาจะคอยบอกว่าเราติดกับดักตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ที่เราอาจจะพบได้ในช่วงชีวิตที่รุ่งโรจน์แต่ไม่มีเวลาเป็นของตัวเองรู้ตัวอีกครั้งในเวลาที่เหลือน้อยในจังหวะที่เงินเหลือมากสุดท้ายก็ทำได้แค่เขียนทับความทรงจำของตัวเองว่าอยากหาเงินมาเพื่อใครสักคนข้างหลังทั้งที่ความเป็นจริงเราอาจไม่รู้จักวิธีการแตะเบรกในชีวิตGot a half tank